ไม่ต้องใส่ส่วนหอยใส่สวัสดีครับซินิโจทย์ชาแนลครับร้านยำปลาจวบนะครับโดยประกบเป็นคนยำนะบรรยากาศช่วงเย็นนะทำกลางฝนลงเมื่อตอนค่ำนะเมื่อตอนช่วงบ่ายๆแล้วก็เย็นๆนะเดี๋ยวก็ยังมีคนออกมาหาอะไรกินกันเยอะแยะนะครับแบบนี้นะบริเวณโต๊ะลุงประจวบครับมีของขายมากมายนะไม่ใช่เฉพาะยำนะมียำขนมจีนมีแครปนะมีขนมมีน้ำข้าวต้มมีแยกครับอันนี้จะเป็นประเภทยำนะโดยประกบกุ้งสดข้าวโพด18บ้านไหนเอ่ยเผ็ดไหมจ๊ะเผ็ดได้ปลาได้เนาะข้าวโพดน้ำม่วงเนาะเติมกับมะม่วงหน่อยตัวเองขัดอะไรบอกไปดีกันหน้าเลยจ้ะไปไหน9หมูยอพวกม่วงเปรี้ยวปลาไหมเผ็ดไหมปลามาใครนะหมูยอเนี่ย18ได้แล้วครับ9ร้อยก็พวกม่วงมากฟ้าอันนี้9ของใครเอ่ยฟ้า9ของใครเผ็ดไหมเปรี้ยวมาเผ็ดไหมปลาไหมยำหมูยอป่ะเอาไปเองด้วยนะเปรี้ยวๆไม่ล้าเผ็ดไหมไม่เผ็ดเท่าไหร่ไข่จานแบบนี้
ฮะ ยำนะคะ จาน ปลาร้าไหมคะเผ็ดไหนคะหนูใส่หมดเลยค่ะอันเนี้ย 20จ้า เผ็ดไหมคะ ดี เผ็ดค่ะ แพงหมูยอโคตรร้านทุกกลาง น้องเดย์ค่ะ คนตีจะจ่ายป่ะ21อยู่ไหมจ๊ะ กุ้งโคตรม่วงปลาร้าได้เผ็ดๆเนาะ ได้ไหมได้ไหมต้องการรสชาติไหนบอกได้เลยนะคะ 22อยู่ไหมจ๊ะค่ะหอยแครงหอยนางรมข้าวโพดแยกน้ำนะเปรี้ยวหวานเผ็ดน้อยปลาร้าไหมจ๊ะ 70 ครับ พ่อเอายำเอาให้ค่ะ ตอนหน้านะครับ แม่เรียกแม่เรียกพี่ จำข้าวโพดหน่อย มาได้ พี่รักจะเอาไว้ปักหนึ่งก่อน
เอาไปแช่น้ำให้หน่อยเอาปูมาให้หนูก่อนก็ได้หนูจะไปใส่น้ำทะเลแช่น้ำเลย น้ำทะเล เอาเลยก็ได้แช่น้ำไหนก็ได้เอาไปบ้านเลยไปเลยแล้วนี่เลยเยอะกว่านั้นโอ้โหวางท้ายไปไม่หล่นแล้วก็สั่งพิเศษเหรอพิเศษเหรอ ข้าวหนูหั่นไปเนี่ยจะได้ไม่เสียเวลาไม่เดียวเลยไง ไม่มีพ่อ เอาหน้ามัน23 จ้าอยู่ไหมจ้าต่อแข่งโคตรม่วงลาสขึ้นกลางของพี่เต๋าใส่จานโฟม 2 จานเลยใช่ไหม แม่นแล้ว สว่างอ่ะแต่ว่าแจกทางก็ได้เป็นยังไง ย่างสิคะ ไม่รู้นะผมไม่เกี่ยวผมรับอย่างเดียวนะจัดไปจัดเอาสักครู่นะสักครู่นะมา2 ป่ะ2 จานเอาจัดเปลี่ยนถ้าผมมีวิชาอย่างคุณแขนก็ไม่เหลือแล้วแม่เปลี่ยนคนเลยปัดได้นะเป็นอยู่บ้านไปตลาดเล่นบ้างเอาเลยจ้าแม่หายจ้าไปก่อนละไปไหนแป๊บเดียวจ้าเอาได้อะเอาอะไรอ่ะเอาอะไรมาอะไรครับตาเท่าไหร่อ่ะจานเขาไปจ่ายนะมาไงครับ2 ตัว
จ้ะ ไม่เอาข้าวโพดนะ 24เอามะม่วงกุ้งเผ็ดๆไม่ล้า แพงเหรอแล้วก็หอยนางรม เอาเปรี้ยวหวานได้เปรี้ยวหวานเผ็ดแล้วถึงเผ็ดกัน 25จ้ะ เผ็ดกลางเปรี้ยวหวาน กุ้งมะม่วงข้าวโพดเผ็ดกลางมะ เปรี้ยวห เปรี้ยว วาน หวาน เปรี้ยวหวาน ไม่ล้าเผ็ดกลางเปรี้ยวหวานไม่ล้า 70ครับตั้มมา20ก่อนได้ไหมได้นะ ได้เลย ใส่โค้งนะคะ จ้ะอาจารย์คม เจ๊มาเอาผลอ่ะ ใช่ไม่โตแล้วแหละฟ้าเปิดแล้ววิ่งลงฝนมาติดตาม หลังจากตกมาหลายวันนะพ่อค้าแม่ค้าก็ถ้ากลัวฝนเป็นธรรมดาครับ แต่โชคดีร้านประกบมีหลังคาแล้วนะ จานหน่อยกุ้ง70จ้ะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับสุนิจโจทย์ชนะครับร้านยำปลาจวบโดยประกบนะฮะขายทุกวันนะครับตลาดโต้รุ่งเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับชื่นชมคลิปอย่าลืมกดติดตามสุนิจโจทย์ชาแนลช่อง YouTube แล้วก็มาอุดหนุนประกบด้วยนะครับที่อำเภอเมืองประจวบครับหาง่ายมากครับ ช่วยบัตรคิวด้วยนะด้านหน้าครับใช่ครับปากกานี่เลยนะ